ใครที่กำลังมองหากางเกงเดินป่าสำหรับช่วงไฮซีซั่นนี้ผมขอแนะนำกางเกงรุ่นไฮเกอร์ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมของซุนดาเอาท์ดอร์ครับซึ่งทำมาจากผ้าไนลอนสเปนเด็กยืดหยุ่นสีทิศทางเบาแห้งเร็วแล้วก็กันละอองน้ำได้ใส่สบายก้าวขาอย่างไรก็ไม่ลังเลยครับเอวเป็นเอวยางยืดทำให้ยิ่งใส่สบายครับแล้วเราเดินเส้นยางยืดเฉพาะแค่ด้านในทำให้ด้านนอกยังดูเรียบสวยงามอยู่ครับกางเกงจะมีทรงผู้ชายนะครับเป็นทรงสลิมแล้วก็อันนี้เป็นทรงผู้หญิงครับซึ่งเป็นทรงเอวสูงต้นขาหลวมสอบปลายขาซึ่งดีไซน์นี้สามารถสวมใส่ได้หลากหลายโอกาสเลยครับสินค้าทุกชิ้นของซุนดาเอาท์ดอร์ดีไซน์บนแนวคิดแบบเทรลทูทาวคือสามารถใส่เดินป่าได้สวมใส่ในชีวิตประจำวันได้สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเลยครับใครอยากให้ซุนดาทำไอเทมอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ